ทุกอย่างว่างเปล่าหมดเป็นการปฏิเสธสมมุติบัญญัติคิดว่ามันไม่มีทั้งที่สมมุติเขาก็มีของเขาอยู่แต่มีอย่างเป็นสมมุติเป็นต้นการที่ดูจิตและจิตพลิกกลับไปมาระหว่างสมถะและวิปัสสนาได้นั้นทำให้ผู้ปฏิบัติบาง